เศร้าจังเลย ค่ะสวัสดีค่ะพวกเรานักข่าวจากสำนักข่าวบัวรอย JR ดิฉันมีความรู้สึกยินดีที่รัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุและมีนโยบายต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. การจัดโครงการสร้างครอบครัวอบอุ่น 2. การสร้างเสริมสุขภาพของผู้สูงอายุ 3. การจัดการคุ้มครองทางสังคม และ 4. การถ่ายทอดความรู้ทางเวชศาสตร์ค่ะและข่าวเด็ดของวันนี้รัฐบาลจัดการแข่งขันผู้สูงอายุสุขภาพแข็งแรงประจำปีค่ะอย่าลืมไปร่วมงานนะคะขอบคุณค่ะ